ากยังอืดอาดข้าจะยกน้ำไปสาดให้เจ้าเปียกทั้งตัวจะเป็นสะใภ้หรือเป็นคุณนายกันแน่วะข้าท้องใหญ่แล้วร่างกายอ่อนเพลียเหลือเกินรอให้เม้งกลับมาก่อนเม้งค่อยทำแทนข้าก็ได้อีสะใภ้ไร้ค่าน้ำเข็งเท่านี้ยังยกไม่ไหวจะทำอะไรกินได้เล่าคืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปลงนรกด้วยกันณ หมู่บ้านเล็กกลางหุบเขามีหญิงชรานามแม่หวังสื่ออาศัยอยู่กับบุตรชายเพียงคนเดียวชื่อเหม็งส่วนสามีของนางนั้นล่วงลับไปนานหลายปีแล้วเหลือเพียงแม่ลูกคอยพึ่งพิงกันเหม็งเป็นชายหนุ่มรูปงามจิตใจมั่นคงเขาเผลอใจไปรักหญิงสาวจากหมู่บ้านใกล้เคียงนามว่าชัวแม้นางจะกำพร้าทรัพย์บ้านยากจนบิดามารดายังมัวเมาอยู่กับฟินจนผู้คนต่างพากันดูแคลนทว่าความงามและความอ่อนโยนในใจของนางกลับผูกใจเหม็งจนมิอาจถอนตัวได้เมื่อแม่หวังสื่อรู้เรื่องเขาก็ไม่เห็นด้วยนักเม้งเจ้าอย่าได้ไปข้องเกี่ยวกับหญิงสาวตระกูลนั้นอีกเลยเจ้ารู้หรือไม่บิดามารดานางติดฟินไม่ยอมทำมาหากินแม้แต่ข้าวสารยังไม่พอประทังเลยหากวันหนึ่งเจ้าแต่งนางมาเป็นภรรยาจริงไม่แน่ว่าอนาคตพ่อตาแม่ยายจะคอยมาพึ่งพาเจ้าอยู่บ่อยๆเจ้าอยากจะยากจนไปชั่วชีวิตหรือท่านแม่อย่าได้กังวลเลยเรื่องนั้นเป็นชีวิตของพ่อแม่เขาหาได้เกี่ยวกับนางข้าคิดเพียงจะพานางมาอยู่กับเราถึงจะยากจนข้ากับนางก็จะคอยประคับประคองสร้างอนาคตไปด้วยกันขอท่านแม่อย่าได้เป็นห่วงเลยเจ้านี่ยังจะมาเถียงข้าอีกหรือข้าเพียงเป็นห่วงอนาคตของเจ้าหากเจ้าเลือกหญิงที่พ่อแม่มีฐานะสักหน่อยเขาย่อมช่วยหนุนเนื้อเราได้บ้างอย่างน้อยเจ้าก็ไม่ต้องลำบากเช่นนี้ถึงมารดาจะห้ามปรามเพียงใดแต่เหม็งหาได้ยอมฟังด้วยรักมั่นคงดังภูผาในที่สุดเขาก็พาชัวเข้ามาเป็นภรรยาทั้งสองอยู่กินด้วยกันตามวิถีเรียบง่ายนับตั้งแต่วันที่ชัวก้าวเข้าสู่เรือนแม่หวังสือก็มิอาจยอมรับนางได้หญิงชรามักหาเรื่องการแกล้งสารพัดทั้งยังใส่ความว่านางลักทรัพย์ลักเงินไปใช้แม้หาหลักฐานมิได้แต่ถ้อยคำจากปากนางกลับคมยิ่งกว่าคมมีดกรีดบาดใจลูกสะใภ้ทุกเมื่อเชื่อวันจนวันหนึ่งแม่นางชัวกำลังออกไปยังไร่บังเอิญได้พบพี่ชายแท้ๆของตนทั้งสองยืนสนทนาเพียงครู่แต่สายตาแม่ผัวกลับแลเห็นเข้านางหอบเรื่องไปกล่าวหาว่าสะใภ้มีใจคบชู้สู้ชายโชคยังดีที่เหม็งไม่ได้เชื่อตามเขายังคงรักภรรยาดังเดิมและรู้ดีว่าแท้จริงมารดาเพียงแต่ไม่ชอบนางชัวจึงคอยหาสาเหตุใส่ร้ายเพื่อผลักไสหลายเดือนล่วงไปแม่นางชัวเริ่มตั้งครรภ์ร่างกายอ่อนแรงเพราะแพ้ท้องจึงต้องเอนกายนอนพักเนืองๆทว่าแม่หวังสือกลับมองด้วยสายตาดูแคลนทุกครั้งที่เห็นสะใภ้นอนอยู่แต่ในห้องก็มักดุด่าเสียงแข็งอีสะใภ้เอ้ยยังไม่ทันคลอดก็สำออยเราคุณนายวันๆเอาแต่นอนคิดจะสบายไปถึงเมื่อใดกันท่านแม่ไม่ใช่ว่าข้าขี้เกียจเพียงแต่ข้าแพ้ท้องปวดหัวมิอาจลุกขึ้นได้จริงๆข้าหาอยากได้เกลียดคร้านท่านแม่ข้ออ้างทั้งเพคนขี้เกียจย่อมอ้างได้สารพัดยิงบ้านอื่นเขาท้องยังหาฟืนทำไร่ได้ทำไมเจ้าถึงทำไม่ได้เล่าแม้ถูกกดขี่ชัวก็มิกล้าตอบโต้ได้แต่ฝืนทนลุกขึ้นไปทำงานเท่าที่แรงกายยังพอมี
การเวลาล่วงไปจนท้องนางโตใกล้กำหนดคลอดวันหนึ่งเหม็งต้องติดตามลุงออกไปค้าขายยังหมู่บ้านห่างไกลหลายวันกว่าจะกลับมาถึงเรือนทิ้งเรือนให้แม่กับภรรยาอยู่กันเพียง2 คนแม่หวังสือจึงถือโอกาสข่มลูกสะใภ้ใช้งานหนักไม่ปราณีแม้แต่น้อยอีลูกสะใภ้เช้าแล้วยังนอนขดเหมือนงูขี้เกียจอยู่ได้รีบลุกไปตักน้ำมาให้เต็มโอ่งแล้วหาฟืนเข้ามาด้วยหากยังอืดอาดข้าจะยกน้ำไปสาดให้เจ้าเปียกทั้งตัวจะเป็นสะใภ้หรือเป็นคุณนายกันแน่วะท่านแม่ข้าท้องใหญ่แล้วร่างกายอ่อนเพลียเหลือเกินรอให้เม้งกลับมาก่อนเม้งค่อยทำแทนข้าก็ได้อย่ามาอ้างเลยท้องแค่นี้ลุกขึ้นมาทำก็ได้ตอนข้าอุ้มท้องยิ่งกว่าเจ้าข้ายังทำงานไหวเลยลุกเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเช้านี้เจ้าจะไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเสียงดุด่าดังก้องกังวานสะท้อนอยู่กลางเรือนนางชัวไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดอีกได้แต่ก้มหน้าฝืนยกกายลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าร่างกายอ่อนแรงแทบจะสุดล้มลงกับพื้นทว่าก็จำเป็นต้องกัดฟันแบกสังขารไปตามคำสั่งก้าวเท้าแต่ละก้าวช่างหนักหน่วงนักน้ำตานางรื้นจนพรั่งพรูใจนั้นแต่ภาวนาให้สามีกลับมาถึงเรือนโดยเร็วก่อนเหตุร้ายใดๆจะบังเกิดกับตนและลูกในครรภ์ไม่นานนักนางก็กลับมาถึงลานบ้านมือทั้งสองหอบหิ้วถังน้ำเต็มเปี่ยมเหงื่อเม็ดโตไหลพรากชุ่มหลังร่างโยกเซไปมาเพราะคันใหญ่ถ่วงหนักทุกย่างก้าวเมื่อนางพยายามยกถังขึ้นเทลงโอ่งแขนขาไร้เรี่ยวแรงน้ำในถังพลันหกกระเซ็นกระจายเลอะพื้นดินอีสะใภ้ไร้ค่าน้ำเพียงเท่านี้ยังยกไม่ไหวจะทำอะไรกินได้เล่าขี้เกียจนะก็พูดตรงๆอย่ามาทำเป็นสำออยเลยท่านแม่ข้าขอโทษของมันหนักเกินแรงข้าเลยทำหกไปนิดหน่อยยกไม่ไหวแล้วเจ้าจะกินข้าวทำไมกันคนขี้เกียจอย่างเจ้าไปกินดินกินหินก็พอแล้วไม่ต้องมาเบียดเบียนข้าวปลาในเรือนข้าหรอกคนอื่นเขาท้องยังหาฟืนลงนาได้ทำไมเจ้าถึงทำไม่ได้นางก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเต็มไปด้วยโทสะผลักไหล่สะใภ้โดยไม่ทันคิดหนีไปเดี๋ยวข้าทำเองไอ้ลูกสะใภ้ขี้เกียจเอ้ยร่างนางชัวที่โอนเอล้มกระแทกพื้นแข็งศีรษะกระแทกดังสนั่นร่างนางบิดดิ้นเฮือก2-3 ครั้งก่อนจะอ่อนแรงลงอย่างสิ้นเชิงในตาค้างแข็งแน่นิ่งไปอีสะใภ้ลุกสิวะอย่ามาทำสำออยใส่ข้าแต่เมื่อนางเอามือไปแตะปลายจมูกก็พบว่านางชัวไม่ได้หายใจแล้วความหวาดกลัวตีตื้นขึ้นในอกนางลนลานไปมาคิดหาทางปกปิดความผิดจนในที่สุดแววตาแข็งกระด้างแทนที่ความตื่นตระหนกแม่หวังสือเดินไปหยิบมีดขึ้นมาสูดลมหายใจลึกก่อนจะค่อยๆกรีดเฉือนเนื้อหนังร่างลูกสะใภ้ถูกชำแหละเป็นชิ้นๆเลือดขาวคลุ้งไปทั่วเรือนนางก่อไฟใส่ฟืนจนเปลวลุกโชนตั้งกระทะใบใหญ่จากนั้นจึงค่อยๆโยนชิ้นเนื้อลงไปต้มในกระทะนางนั่งเฝ้ากระทะอยู่นานตักฟืนใส่ไม่ให้ไฟมอดน้ำเดือดพล่านพลางค่อยๆกัดกร่อนชิ้นเนื้อให้เปื่อยยุ่ยหนังหลุดลอกล่อนจนฟ้าคล้อยสู่ยามค่ำมืดจึงแล้วเสร็จ
นางค่อยๆตักเนื้อที่ต้มจนเละใส่ถังไม้จากนั้นนางก็ยกถังหนักอึ้งเดินไปยังเล้าหมู หมูทั้งหลายส่งเสียงร้องแหลมสูงโผล่เข้ามาแย่งกินไม่หยุดเสียงเคี้ยวกระทบกระดูกกรอบแกรบดังระงมกลางความมืดสิ่งที่เหลือจากหมูทั้งฝูงไม่อาจกินได้ทั้งกระโหลกทั้งชิ้นกระดูกแข็งทิ้งกองกระพรึบนางหยิบเก็บทีละชิ้นใส่ถังพอทุกสิ่งเรียบร้อยนางจึงแบกถังเดินลัดออกจากหมู่บ้านไปยังป่ารกร้างเงาไม้ทึบมืดมิดมีเพียงเสียงรีดริ่งร้องคลอนางขุดหลุมลึกจนเหงื่อท่วมสองมือสั่นแต่ก็ยังขุดไม่หยุดเศษกระดูกทั้งถังกระแทกลงก้นหลุมดังกล่าวใต้ความมืดและความเงียบหญิงชราหอบหายใจแรงดวงตาขุ่นมัวแฝงแววสยดสยองก่อนลากกายกลับเรือนทำราวกับมิได้มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยหลายวันต่อมาเหม็งกลับจากการค้าขายเดินเข้ามาในเรือนด้วยรอยยิ้มแต่เมื่อมาถึงเขากลับไม่เห็นแม้เพียงเงาของภรรยาเลยท่านแม่ลูกสะใภ้หายไปไหนเหตุใดจึงไม่เห็นนางเลย อย่าได้ไปเอ่ยถึงนางเลยวันก่อนทำงานเพียงเล็กน้อยก็เอาแต่บ่นซ้ำอ้อยข้าเพียงไปด่าไม่กี่คำกลับนี้กลับบ้านมันเสียดื้อเหตุใดถึงไม่พูดจากันดีๆเล่านางกำลังตั้งครรภ์อยู่นะท่านแม่ข้าจะไปพานางกลับมาเองช่างมันเถอะลูกปล่อยให้นางไปเสียก็สิ้นเรื่องหญิงสาวมีถมไปวันหน้าค่อยหาหญิงใหม่ก็ยังไม่สายถึงอย่างนั้นเหม็งกลับยังรักภรรยาเพียงผู้เดียวเขารีบไปยังบ้านแม่ยายเพื่อพานางกลับมาแต่เมื่อถามหากลับไม่มีผู้ใดเห็นนางชัวร์เลยสักคนเขากลับมาด้วยใจระส่ำร้อนรนรุ่งเช้าวันถัดมาชาวบ้านบางคนกำลังหาบน้ำบางคนกำลังผ่าฟืนจู่ๆหมาเฝ้าบ้านตัวหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามากลางลานมันคาบบางสิ่งมาด้วยพอชาวบ้านเพ่งมองใกล้ๆต่างพากันหน้าเสียสิ่งที่หมาคาบมามิใช่กระดูกสัตว์หากเป็นหัวกระโหลกมนุษย์ทั้งหัวเบ้าตาว่างเปล่าเหมือนจ้องมองคนอยู่เงียบๆหัวคนนั่นมันหัวคนจริงๆพวกเจ้ามาดูนี่สิหัวกระโหลกของคนจริงๆแล้วนี่เป็นหัวกะโหลกของผู้ใดเหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้เหม็งรีบเข้าไปดูเห็นแล้วก็ใจหายวาบคิดในใจว่าอาจเป็นภรรยาของตนเขากับชาวบ้านจึงช่วยกันค้นหาทั่วหมู่บ้านสุดท้ายก็พบหลุมฝังกลบหยาบๆอยู่ท้ายหมู่บ้านมีโครงกระดูกมนุษย์หลายชิ้นถูกสุนัขขุดขึ้นมาดูแล้วไม่ใช่การฝังศพตามธรรมดาหากแต่ดูเหมือนเป็นการอำพรางศพชัดๆเหม็งเริ่มระแวงว่าอาจจะเป็นภรรยาของตนแต่หากเป็นเช่นนั้นจริงเหตุใดศพถึงย่อยสลายเร็วเช่นนี้เขาจึงย้อนกลับไปถามมารดาอีกครั้งแต่แม่หวังสือกลับปฏิเสธเสียงแข็งข้าไม่รู้อะไรทั้งสิ้นวันนั้นข้ากับนางเพียงมีปากเสียงกันเล็กน้อยนางไม่พอใจจึงหนีกลับบ้านแม่ของนางไปจากนั้นข้าไม่เห็นนางอีกเลย
เม้งจึงรวมชาวบ้านออกตามหาตลอดเส้นทางระหว่างสองหมู่บ้านแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆพ่อแม่ของนางชัวเมื่อรู้ข่าวก็โศกเศร้าแทบขาดใจและเมื่อได้มาเห็นโครงกระดูกต่างๆที่ถูกขุดพบทั้งสองเชื่อสนิทใจว่าต้องเป็นลูกสาวตนแน่อีกทั้งยังได้ยินมานานว่าแม่หวังซือไม่เคยชอบลูกสะใภ้ผู้นี้เลยแต่ก็ไร้หลักฐานที่จะเอาผิดด้วยความเจ็บปวดใจบิดามารดาของนางชัวจึงเผากระดาษแช่งสาปต่อฟ้าดินลูกเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงต้องพบชะตากรรมเช่นนี้วันนี้พ่อแม่ไร้ปัญญาสืบหาคนร้ายมิอาจทวงคืนความเป็นธรรมให้เจ้าได้เจ้าเป็นผู้รู้เห็นว่าผู้ใดเป็นคนทำเจ้าขอให้วิญญาณเจ้ากลับมาหลอกหลอนเผยโฉมผู้ทำร้ายและลากมันลงนรกเถิดพ่อแม่ทำได้เพียงเท่านี้แล้วกระดาษคำสาปถูกเผาลอยควันขึ้นสู่ฟ้าราวเสียงร่ำร้องถึงสวรรค์คืนหนึ่งฟ้าฝนกระหน่ำลงมาไม่ขาดสายสายฟ้าฟาดเปรี้ยงดังสนั่นทั่วหมู่บ้านเสียงฝนซัดใส่หลังคาแม่หวังสือลุกขึ้นมาจุดคบเพลิงจากกองไฟแล้วจึงค่อยๆแง้มประตูออกไปดูสายฝนกระหน่ำพรั่งพรูเงาร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่นอกเรือนแขนโอบอุ้มทารกแนบอก เจ้าเป็นใครกันยายถึงอุ้มลูกน้อยมายืนตากฝนเช่นนี้ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมาใบหน้าซีดขาวไร้เลือดเนื้อดวงตาลึกโบไร้แววนั่นคือนางชัวลูกสะใภ้ที่ตายไปแล้วท่านแม่ใจดำอำมหิตนะเจ้าฆ่าข้าคืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปลงนรกด้วยกันอย่าเข้ามาไปให้พ้นนะอีผีข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าคิดไปเองทั้งนั้นร่างของนางชัวก้าวฝ่าฝนเข้ามาทีละก้าวสายตาจ้องมองไม่กระพริบแม่หวังสือสถานกลัวสุดขีดรีบวิ่งกลับเข้าเรือนปิดประตูกลอนแน่นหนาตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาแม่หวังสือไม่เคยหลับสนิทอีกเลยบางคราก็เห็นร่างนางชัวมายืนเงียบๆอยู่ปลายเตียงท่านแม่นั่นเองที่ฆ่าข้าใจร้ายอำมหิตนะจะต้องไปกับข้า
บางครั้งขณะให้อาหารหมูก็มักเห็นเงานางวนเวียนอยู่ข้างคอกสัตว์หรือบางทีตามทางไปไร่ก็เห็นนางอุ้มทารกยืนเฝ้าอยู่ข้างทางรอจนเดินเข้าไปใกล้ใบหน้าซีดขาวของนางจึงเผยให้เห็นชัดเจนทำเอาแม่หวังสือวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนความหลอนกัดกินจนสติแตกแม่หวังสือหัวเรกคิกคักพูดกับอากาศราวกับมีคนอยู่ตรงหน้าจนชาวบ้านทั้งหลายเริ่มร่ำลือกันไปทั่วว่าแม่หวังสือกลายเป็นคนเสียสติแล้วเพราะผีลูกสะใภ้กลับมาเอาคืน เข้ามาสิ เข้ามา หากแน่จริงก็ลองเข้ามาสิ วันหนึ่งขณะเม้งกลับจากไร่เมื่อเขาเดินมาถึงหน้าประตูเรือนเขาได้ยินเสียงมารดาพร่ำเพ้ออยู่ลำพังน้ำเสียงสั่นเครือราวกับกำลังสนทนากับใครบางคน ลูกสะใภ้เอ๋ยข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเจ้าเลยนะ วันนั้นข้าเพียงผลักเจ้าเบาๆไม่คิดเลยว่าเจ้าจะล้มลงจนสิ้นใจข้าขอโทษ ถ้อยคำเหล่านั้นเสมือนเข็มแหลมแทงทะลุหัวใจเม้งยืนนิ่งหน้าซีดเผือดหัวใจเต้นแรงไม่เป็นสัมก่อนรีบผลักประตูเข้าไปในเรือน ท่านแม่เมื่อครู่เจ้าพูดสิ่งใดเจ้าเป็นคนทำให้นางชั่วตายใช่หรือไม่ ลูกเอ๋ยข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น เกิดสิ่งใดขึ้นกันแน่บอกเข้ามาเดี๋ยวนี้นะท่านแม่ ไม่หวังสือสถานกายราวกับสติแตกเป็นบ้าปากพร่ำราวถูกผีสิงก่อนจะพรั่งพรูเล่าความจริงทั้งหมดออกมาไม่อาจเก็บงำได้อีกเมื่อเม้งได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดก็มิอาจเชื่อหูตนเองได้ราวโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้าน้ำตารื้นขึ้นด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสเขาไม่อาจเอ่ยถ้อยคำใดต่อวิ่งพรวดออกจากเรือนทั้งน้ำตานองหน้าหลายวันถัดมายามบ่ายฝนโปรยพรำไม่หวังสือนั่งต้มน้ำเดือดในกระทะใบใหญ่เพื่อทำอาหารหมูดวงตาลุกลี้ลุกลนมองซ้ายมองขวาราวกับหวาดระแวงสิ่งที่มองไม่เห็นรีบหันไปมองประตูเรือนเปิดลมฝนพัดพูดเข้ามาและตรงนั้นเองร่างของนางชัวปรากฏขึ้นศพเน่าเปื่อยยืนอุ้มทารกไร้ดวงตารอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นฟันเปื้อนเลือด ท่านแม่ ถึงเวลาที่เจ้าจะชดใช้กรรมแล้วอย่าเข้ามาข้าขอโทษข้าผิดไปแล้ว ไม่หวังสือถอยหลังไม่หยุดถอยจนขาพลั้งสะดุดกับบางอย่างร่างนางลื่นหงายหลังตกลงไปในกระทะดังปูน้ำเดือดกระเซ็นราวพันเข็มทิ่มแทงเสียงกรีดร้องดังโหยหวนสะท้อนออกมาจากปากนางเสียงดิ้นพลัดพรากดังสั่นสะเทือนไปทั่วเรือนแล้วค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับควันไฟที่ลอยกรุ่นราวกับเป็นการพิพากษาของวิญญาณคนทำชั่วย่อมหนีผลแห่งกรรมไม่พ้นกรรมที่ตนก่อไว้สุดท้ายย่อมย้อนกลับมาลงทันด้วยมือของมันเอง